สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Cost System นะครับกับสินค้าที่เป็นน้ำมันนะครับโดยผมจะใช้เงินตั้งโซนเนี่ยแค่100เหรียญนะครับเพราะงั้นเนี่ยแน่นอนว่าวิธีการก็คือ100เหรียญแปลว่าถ้าเราเล่นโซนละ10เหรียญเราจะเทรดได้แค่10ออเดอร์นึกออกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยลาก EA มาใส่กราฟน้ำมันเลยครับนะครับสิ่งที่จะต้องตั้งค่ามีตรงนี้ครับ Zone Value Investment นะครับก็คือเล่นออเดอร์ละเท่าไหร่นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมจะเล่นอย่างที่ผมบอกผมมี100เหรียญใช่ไหมฮะผมเล่นออเดอร์ละ10เหรียญผมเล่นทั้งหมดตรงนี้กรอกเลย10ออเดอร์นะครับ10คูณ10ได้100นะครับแล้วก็ผมจะเล่นที่โซนตั้งแต่85นะครับก็คือโซนนี้นะครับนี้ตรงนี้นะครับลงมานะครับแปลว่าผมให้แม็กซ์สุดเนี่ยคือ85ถามว่าแล้ว90ได้ไหม95ได้ไหมได้ครับแต่เพื่อนๆอาจจะติดดอยได้นะซึ่งถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าโอเคน้ำมันมันน่าจะขึ้นไปถึงตรงนั้นก็สามารถตั้งค่าได้แต่ผมว่านะถ้าสงครามจบแล้วเนี่ยน้ำมันคงจะวิ่งอยู่แถวๆนี้แหละครับไม่น่าจะแพงเกินนี้แต่ก็ไม่แน่ครับอนาคตอาจจะเพิ่มขึ้นเอาเป็นว่าผมให้เป้า85คือเป้ามากสุดของผมนะครับถ้าเกินเนี่ยผมจะรอนะครับผมจะยอมไม่เทรดตามผมจะรอนะครับหรืออาจจะไปเล่นฝั่งช็อตนะครับก็ไว้ให้มันถึงจุดนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยพิจารณากันนะครับโอเคผมตั้งค่าไม้ละ10เหรียญนะครับผมเล่น10ออเดอร์นะครับเล่นที่85นะครับระยะห่างเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากให้มันเทรดถี่ก็ตั้ง 0.5 ก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าเรามีเงินเทรดแค่10ออเดอร์ตั้งสัก 1% นะก็โอเคแล้วนะครับให้มันคำนวณด้วยว่าถ้าสมมติน้ำมันเนี่ยเราติดดอยเนี่ยถ้ามันลงมาถึง50เนี่ยเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับก็ตั้งนี้ได้แล้วก็กดโอเคได้เลยการตั้งค่าง่ายๆแค่นี้เลยครับแค่เราดูเป้าที่เราจะเทรดสูงสุดก่อนแล้วเราก็มากำหนดค่านะครับมันก็กำหนดมาให้แล้วว่าโอเค10ออเดอร์คุณเทรดตั้งแต่โซนนี้ลงมาโซนนี้นะรับได้ไหมนะถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าออเดอร์มันอาจจะแบบน้อยไปแต่ในความคิดผมนะกำลังดีเพราะจุดเนี้ยนะครับที่มันดิ่งลงแป๊บเดียวมันก็ดิ่งขึ้นแล้วมันเหมือนกับว่ามันเทโวลุ่มแบบปลอมๆมันไม่ใช่ราคาจริงราคาที่ไซด์เวย์จริงมันน่าจะอยู่กรอบนี้มากกว่านะครับผมมองว่าตรงนี้ไว้เผื่อเป็นอนาคตก็ได้ถ้ามันลงมาจริงๆแล้วเพื่อนอยากเทรดค่อยหาเงินมาทำโซนเพิ่มก็ยังได้นะครับโซนนี้น่าจะเป็นโซนราคาที่แท้จริงของมันถ้ามันไซด์เวย์อยู่ในกรอบเนี่ยเราก็คือทำกำไรไปได้เรื่อยๆเลยนะครับจริงๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมเนี่ยก็สามารถกดตรง stop trade เนี่ยให้เป็นสีฟ้าเป็น start trade ได้เลยนะครับระบบมันก็ทำงานซื้อขายตามกรอบอัตโนมัตินะครับแค่นี้เองอันนี้คือถ้าสินค้าไม่ลงมาถึง0นะครับเราจะไม่มีวันล้างพอร์ตเลยนะครับถ้าลงมาที่50นะครับถ้าสมมติเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยนะครับลงมาที่50ก็คือตรงนี้นะครับนี่นะครับเราจะใช้เงินแค่30เหรียญเองครับในการคือเราจะติดลบแค่30เหรียญเองในการถือ position ทั้งหมดนะครับนี่ในกรณีที่เราเปิดออเดอร์ทั้งหมดด้วยนะครับถ้าเราเปิดแค่ออเดอร์เดียวเนี่ยอาจจะเสียแค่ประมาณ3เหรียญเองนะครับก็คือน้อยมากนะครับหรือถ้าเปิดสัก5เหรียญ5ออเดอร์ก็ติดลบครึ่งนึงของเนี่ยครับก็ถือว่าน้อยมากๆอยู่ดีนะครับนี่ก็คือวิธีการเอาไปใช้งานแบบไม่ล้างพอร์ตนะครับวางเงินเต็มได้เลยนะครับส่วนน้ำมันเนี่ยผมก็แนะนำเป็นถ้าใช้บัญชีเซนก็แนะนำบล็อกแวนเทจนะครับถ้าเมื่อสนใจเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้นะครับในการสมัครสมาชิกเพื่อใช้งานนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการตั้งค่าน้ำมันแบบใช้เงิน100เหรียญแล้วไม่มีวันล้างพอร์ตนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ